สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับสัญญาหมอคอมนะครับร้านคอคอมเซ็นเตอร์ร้านซ่อมคอมแบบบ้านๆอีกเช่นเคยนะครับ EP นี้ก็อยู่กับUPS ยี่ห้อ Circon นะครับ PI 1,200นะครับบอกเลยว่า UPS ตัวนี้นะผมบอกเลยนะครับคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์นะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งที่การใช้งานนะครับก็คุ้มค่าหรือท่านใดนะครับที่ต้องการอยากจะนำ UPS ตัวนี้นะครับบอร์ดตัวนี้นะถ้าเราไปเห็นตามร้านขายของเก่านะครับอย่าได้ลังเลบอร์ดพวกนี้นะครับถ้าเสียเนี่ยซ่อมไม่ยากนะครับ100-200 บาทซื้อมาเลยนะครับนำบอร์ดตัวนี้ที่เป็นหัวใจตัวนี้นะครับไปเป็นบอร์ดไดรฟ์นะครับแล้วก็หาซื้อหม้อแปลงสัก5,000 วัตต์นะครับมาทำการไดรฟ์แล้วก็ขนานชุด MOSFET ไฮไซส์กับโลไซส์ขนานกันให้เทียบเท่ากับพวกสเปคดีๆนะครับเครื่องนี้จะเป็นอินเวอร์เตอร์ที่ High Performance มากนะครับมี MCU กำเนิดความถี่นะครับแล้วก็ทำการสวิตช์สัญญาณด้วยเทคนิคเดียวกันกับในอินเวอร์เตอร์เลยนะครับสัญญาณบัคนะครับอยู่ที่22กิโลเฮิรตซ์หรือ20กิโลเฮิรตซ์เลยตัวนี้นะครับแล้วก็สัญญาณปรับไซน์ที่50เฮิรตซ์นะครับก็มีสัญญาณปรับไซน์กับสัญญาณบัคนะครับสัญญาณบัคเนี่ยก็คือจะดันไฟเข้าหม้อแปลงแหละแต่สับด้วยความถี่สูงนะครับแต่ว่าจะมีการปรับไซน์ให้ปรับไซน์ทางฝั่งขาออกให้แล้วก็ฟิลเตอร์ด้วย C นะครับกรองความถี่สูงให้ทิ้งไปนะครับก็ลบความถี่นะครับให้เหลือแต่สัญญาณที่สมูทนะครับเครื่องนี้ไล่วงจรดูแล้วเนี่ยนะครับก็จะมี MCU นะครับ MCU ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ MCU กำเนิดสัญญาณพันธุ์นะครับไม่ว่าจะเป็น22กิโลเฮิรตซ์และสัญญาณ50เฮิรตซ์นะครับจะออกจาก MCU นะครับส่วน IC ก็จะมี IC อยู่หลายตัวด้วยกันเนาะ IC พวกนี้จะเป็น IC PWM ที่ใช้ในการสร้างสัญญาณไฟเฉยๆนะครับสร้างไฟอย่างเช่นสร้างบัคตัวนี้บัคจากไฟ24โวลต์นะครับเป็นไฟ12โวลต์เพื่อไปเลี้ยงพวก MCU นี่แหละนะครับแล้วก็เลี้ยง IC ที่กำเนิดสัญญาณ PWM ควบคุมชุดชาร์จนะครับส่วนด้านหลังก็ไม่มีอะไรนะครับที่เห็นเป็น2 IC อยู่ตัวเนี้ยนะครับถือว่าไม่ใช่ IC ที่ทำการประมวลผลอะไรซับซ้อนนะครับตัวนี้เป็น IC ชุดเกตไดร์นะครับ IR2104S นะครับเห็นไหมถึงบอกว่าตัวนี้บอกว่าถ้าใครไปเห็น UPS ตัวนี้นะเก็บได้เลยนะครับสายช่างสาย DIY นี่ห้ามพลาดเลยนะครับตัวนี้นะท่านจะได้หัวใจนะครับสำหรับการประมวลผลอินเวอร์เตอร์ไฮโวลต์ได้เลยนะครับเครื่องนึงเสร็จไปแล้วนะครับของพี่เขานะครับพี่เขาส่งมา2ตัวด้วยกันเครื่องนี้จะช็อตเยอะหน่อยนะครับตอนแรกมาเนี่ยช็อตไม่เยอะหรอกนะครับช็อตแค่ MOSFET ตัวเดียวแล้วก็จะมีตัวต้านทานที่ขาดไปตัวเดียวนะครับตามที่ผมถ่ายให้ดูนะมันจะมีคลิปหนึ่งที่วัดสัญญาณออสซิโลสโคปนั่นแหละมันคือ UPS ตัวนี้เลยตอนแรกเสียแค่ MOSFET ตัวเดียวก็คือตัวนี้นะครับก็จะเป็น MOSFET High Side นะครับ High Side ที่ดันไฟเข้าหม้อแปลงนะครับเสียตัวเดียวเองแล้วก็ตัวต้านทานขาดนะครับมันจะเกิดจากการเสียแค่จังหวะหนึ่งเท่านั้นเองนะครับคราวนี้ทำไมมันถึงต้องเลือกออกมาได้เยอะขนาดนี้นะครับก่อนที่ผมจะรู้ว่านะครับหม้อแปลงเสียเนี่ยนะครับก็ผ่านการทดสอบหลายขั้นตอนด้วยกันนะครับตอนแรกยังไม่คิดว่าหม้อแปลงเสียนะครับก็เลยยังไม่ได้วัดหม้อแปลงนะครับก็เลยทำการใส่ MOSFET ใหม่เข้าไปแล้วก็ลองไดร์ดูไดร์ผ่านpower supply ก็ปรากฏว่าไม่ได้ก็เลยช่างใจดูนะครับกระแสไม่พอเปล่าก็เลยใช้แบตเลยนะครับตอนแรกก็ MOSFET ช็อตไปอีกรอบนะครับก็เลยถอดเปลี่ยนอีกรอบนึงคราวนี้ผมไดร์จากแบตเลยนะครับดูสินะครับมันต้องได้นะครับเพราะมันไม่มีอะไรเสียแล้วนะแต่ลืมเช็คหม้อแปลงนะครับไดร์ปรากฏว่าระบบไดร์ทำงานครับแต่ระเบิดตู้มเลยนะครับนี่ภาพที่เห็นก็จะเป็นแบบนี้มีรอยดำนะครับอันนี้ฝีมือผมเองนะครับมีรอยดำคราบเขม่าเนี่ยตัวนี้ลบไม่ออกเนี่ยรอยดำนะครับตอนแรกมาช็อตนิดเดียวเองครับแต่ว่าเนื่องจากว่าคือมันมีอาการเสียที่ซ่อนนะครับซ่อนรูปนะครับคือเขาจะเป็นเหมือนว่าอาการเสียแบบกำกวมเนาะตอนแรกมา MOSFET ช็อตเราก็นึกว่าเปิดมานาน MOSFET เสื่อมนะครับที่ไหนได้หม้อแปลงเสียพอหม้อแปลงเสียเนี่ยนะครับเกิดการขัดจังหวะการทำงานนะครับก็จะมีผลต่อชุดไดร์
ชุดไดเนี่ยพยายามอัดพลังงานเข้าไปนะครับแต่ทำไม่ได้นะครับเขาก็เลยช็อตเลยนะครับมีสัญญาณตีกลับนะครับเขาก็ช็อตเลยไม่สามารถสร้างการเหนี่ยวนำได้นะครับสัญญาณก็จะเกิดการตีกลับเข้าวงจรนะครับตีกลับเข้าวงจรก็จะเกิดเหมือนเครื่องเชื่อมเลยนะครับสัญญาณชนกัน2ตัวตุ้มเลยนะครับมอสเฟตก็ตุ้มเลยระบบมีการเหนี่ยวนำนะครับมีการมอสเฟตผลักไฟไปนะครับผลักไฟไปแล้วถ้าระบบมีการเหนี่ยวนำได้เนี่ยสัญญาณเหนี่ยวนำจะออกไปที่ปลายทางเลยมันจะไม่ย้อนกลับเข้ามาในระบบแต่เนื่องจากว่าเครื่องนี้นะครับปลายทางมันหม้อแปลงเสียนะครับสัญญาณตีกลับเข้ามาเป็นกระแสสลับก็ทำให้มอสเฟตพวกนี้ระเบิดตุ้มเลยนะครับพอระเบิดตุ้มเนี่ยแต่ว่าตอนที่มันระเบิดเนี่ยไม่ได้เกิดเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้เกิดแรงระเบิดตุ้มจนถึงขนาดสะเก็ดกระเด็นนะครับเขาเรียกว่าช็อตแบบไฟลุกนะครับตุ้มเนี่ยช็อตตุ้มเนี่ยไฟลุกขึ้นพรึบเลยนะครับแต่ไฟลุกพวกนี้ IC ไม่เสียนะพวกนี้จะไม่เกี่ยวนะครับพวกนี้ทนความร้อนอยู่ได้ประมาณหนึ่งนะครับพวกนี้เป็นออฟแอมนะครับไม่เสียเครื่องนี้มีเซฟตี้ดีมากผมมั่นใจเลยว่าCPU ไม่เสียแน่นอนก็ผมก็ได้ทำการซ่อมนะครับซ่อมเติมพวกตัวต้านทานที่ขาดไปก็จะมีตัวต้านทานนะครับที่ขาดระเบิดยืดไปเนี่ยผมใส่ให้หมดแล้วนะครับตัวนี้ใช้ตัวต้านทานแบบ20 โอห์มนะครับแล้วก็จะมี IC Gate Drive นะครับ IC Gate Drive เนี่ยนะครับ IR2104S ไม่เสียทำไมถึงไม่เสียทั้งที่ MOSFET ระเบิดได้ MOSFET ระเบิดแต่ทำไม IC ไม่เสียนั่นเป็นเพราะว่า UPS นะครับมันใช้แรงดันต่ำนะครับแบตเตอรี่24-25 โวลต์เมื่อเกิดแรงช็อคแรงระเบิดเนี่ยนะครับกระแสไม่ตีกลับมากนะครับมันก็เลย IC ก็ยังคงสภาพเดิมนะครับ IC ไม่เสียนะครับตัวเนี้ยเดี๋ยวเราจะใส่ MOSFET เข้าไปนะครับแต่ก่อนใส่ MOSFET เราจะต้องวัดสัญญาณไดรฟ์ก่อนนะซึ่งการวัดสัญญาณเกตไดรฟ์นะผมวัดให้ดูแล้วเดี๋ยวเรามาอธิบายเป็นบล็อกไดอะแกรมก่อนว่าเครื่องนี้เขาทำงานยังไงนะครับคร่าวๆพอเข้าใจนะครับคร่าวๆพอเข้าใจนะครับลักษณะวงจรหัวใจเขาของ UPS ตัวเนี้ยเขาจะเป็นแบบนี้นะครับก็จะเป็นหม้อแปลงแยกโคดทรานส์ฟอร์เมอร์นะครับเป็นหม้อแปลงความถี่ถือว่าเป็นหม้อแปลงความถี่ต่ำนะครับยังไม่ใช่หม้อแปลงความถี่สูงแต่มันสามารถสับสัญญาณได้ถึง20 กิโลเฮิรตซ์ได้นะครับสับสัญญาณ20 กิโลเฮิรตซ์ได้คราวนี้ระบบการทำงานเนี่ยตัวนี้เขาจะเป็นไดรฟ์แบบฟูลบริดจ์นะครับการไดรฟ์แบบฟูลบริดจ์เนี่ยนะครับจะมีการไดรฟ์แบบได้2ทิศทางข้างนี้ดันเข้าก็ได้ข้างนี้ดันเข้าก็ได้มันจะทำงานสลับกันถ้าข้างนี้ดันเข้านะครับมอสเฟตตัวนี้จะทำงานด้วยก็จะเปิดนะครับเปิดปุ๊บไฟก็ไหลครบกาวก็จะเกิดสนามพลังว่าเหนี่ยวนำเป็นจังหวะปั๊บเนี่ยสัญญาณก็จะวิ่งมาฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้นะครับไดรฟ์ด้วย20 กิโลเฮิรตซ์ตามหลักแล้วไดรฟ์ด้วยสัญญาณเท่าไหร่ปลายทางก็จะออกเป็นสัญญาณเท่านั้นแรงดันสูงนะครับถ้าไดรฟ์ด้วย20 กิโลเฮิรตซ์ปลายทางต้องออก20 กิโลเฮิรตซ์แน่ๆแต่ไฟบ้านเรามัน50 เฮิรตซ์ก็จะต้องปรับความถี่ด้วย C นะครับก็จะมี C กรองความถี่เราเรียกว่า C ลบความถี่นะครับสัญญาณเขาเรียกว่าอะไรมันจะทำให้สัญญาณพูดง่ายๆคือมันจะทำให้สัญญาณที่เป็นความถี่สูงที่สวิตช์มาเนี่ยนะครับไม่มีก็จะกลายเป็นการลบความถี่ไปเลยก็จะเป็นสัญญาณที่เนียนขึ้นนะครับตรงนี้ก็จะเป็นหม้อแปลงดักกระแสนะครับดักกระแสเนี่ยนะครับก็จะทำให้ก็เอาสัญญาณตรงนี้นะครับไปอ้างอิงเข้าออฟแอมนะครับหม้อแปลงตัวนี้ก็คือตัวนี้นะครับตัวไหนตัวนี้นะครับเนี่ยหม้อแปลงตัวนี้นะครับไฟออกจากหม้อแปลงจะเข้าแจ็คนี้นะครับพอแจ็คนี้ปั๊บเนี่ยก็จะมากรองความถี่ด้วยตัวนี้เสร็จปั๊บก็ถ้าระบบทำงานได้สมบูรณ์รีเลย์ตัวนี้จะต่อให้ไฟไปใช้งานนะครับเราใช้งานผ่านตัวนี้นะครับเวลาที่ MOSFET เขาเปิดเนี่ยนะครับเขาจะเปิดQ1 นะครับกับ Q2 เนี่ยคู่กันนะครับถ้าเราเปิด Q1 นะครับกับ Q4 นะครับไฟก็จะไหลลงกราวตรงนี้เลยไม่เกิดการเข้าหม้อแปลงนะครับก็จะไม่เกิดการเหนี่ยวนำเวลาที่เปิดเนี่ยจะเปิดตอนนี้พร้อมกันแต่ตัวนี้จะเปิดด้วย20 กิโลเฮิรตซ์ตัวนี้จะเปิดด้วย50 เฮิรตซ์50 เฮิรตซ์เนี่ยเปิดแบบเรียลไทม์เลยฉันจะรอให้เธอลงกราวแบบเรียลไทม์เลยที่50 เฮิรตซ์แต่ตัวนี้เขาจะสับนะครับเขาเรียกว่าการสับพลังงานนะครับผมขอนิยามว่าเป็นการสับพลังงานนะสับเนี่ยนะสับที่20 กิโลเฮิรตซ์
พอสับด้วยระดับ20กิโลเฮิรตซ์หรือ 20,000 ครั้งต่อวินะครับไฟสัญญาณไฟ25โวลต์เนี่ยก็จะวิ่งเข้าหม้อแปลงนะครับที่ 20,000 ครั้งต่อวินะครับเกิดการเหนี่ยวนำที่ 20,000 ครั้งต่อวิตัวเนี้ยจะมีการเปิดให้ลงกราวแบบ50ครั้งต่อวิเท่านั้นหมายความว่าในช่วงเวลาหนึ่งที่ตัวนี้เปิดนะในช่วงเวลาหนึ่งนะครับที่ตัวนี้ทำการสวิตช์สัญญาณด้วย20กิโลเฮิรตซ์เนี่ยตัวนี้จะเปิดแค่50เฮิรตซ์ต่อวิไฟปลายทางที่ออกไปเนี่ยนะครับก็จะทำให้ความถี่จะได้อยู่ประมาณ50เฮิรตซ์ต่อวินะครับจึงทำให้ความถี่ตรงนี้แทบจะไม่ออกเป็น20กิโลเฮิรตซ์เลยนะครับเพราะว่ามันถูกเปิดอยู่ตลอดตรงนี้ก็ถูกกรองแล้วนะครับไฟก็จะออกไปที่50เฮิรตซ์เป็นเพียวไซด์50เฮิรตซ์ให้เราไปใช้งานได้เลยผ่านเอาต์พุตไลน์นะครับถ้าทุกอย่างทำงานสมบูรณ์แล้วเนี่ยรีเลย์ตัวนี้จะต่อการทำงานการควบคุมรีเลย์ตัวนี้นะครับจะต้องใช้ CPU เข้ามาสั่งพูดง่ายๆก็คือถ้า CPU สั่งได้มามีการได้พลังงานได้ปลายทางตรวจจับว่าสัญญาณได้แล้วนะจะส่งฟีดแบ็กไปให้ CPU นะครับเขาก็จะมีการดักนะครับดักด้วยเขาจะดักอยู่ประมาณนี้นะครับเนี่ยดักด้วยตัวต้านทานนะครับเขาเรียกว่าตัวต้านทานฟีดแบ็กนั่นแหละอาจจะไปเข้าออฟแอมนะครับไปเข้าออฟแอมเปรียบเทียบนะครับอันนี้อาจจะเป็นอินพุตบวกอันนี้อาจจะเป็นอินพุตลบอะไรแบบนี้นะครับอินพุตลบก็จะเป็นไฟบวกนั่นแหละนะครับแต่ว่าเขานิยามว่าเป็นอินพุตลบตัวนี้ก็จะไปเข้า CPU C เลยกระดาษแล้วไปหมดแล้วCPU นะครับ CPU เนี่ยนะครับก็จะไปเปิดรีเลย์ CPU ก็จะส่งคำสั่งไปเปิดรีเลย์ตัวนี้นะครับให้ต่อไฟให้เราไปใช้งานเลยนะครับกระบวนการนี้จะเกิดขึ้นเร็วมากนะครับในระดับวินาทีหรือน้อยกว่า1วินาทีนะครับ CPU สามารถประมวลผลได้เร็วขนาดนั้นเลยเหรอนะครับมันเร็วมากนะครับมันพร้อมที่จะรับคำสั่งมาประมวลผลอยู่ตลอดเวลาสุดท้ายแล้วมันจะมีแค่คำสั่งเดียวนะครับคือคำสั่งที่เป็นจริงส่งสัญญาณได้มาแล้วไฟออกไหมไฟตรงนี้ป้อนกลับไปว่าออกแล้วนะ CPU ประมวลผลว่ามีสัญญาณมาแล้วออกแล้วแสดงว่าเป็นจริงแล้วนะทุกอย่างทำงานได้โอเคนะไอ้คำว่าโอเคเนี่ยเป็นเงื่อนไขปั๊บสั่งเปิดรีเลย์ตัวนี้ให้เราไปใช้งานได้เลยถ้าเราเห็นว่ารีเลย์ตัวนี้ไม่ทำงานนะครับเราจะต่อตรงได้ไหมนะครับไม่ได้ไฟปลายทางก็ออกไปแบบผิดหรือออกไปแบบผิดเงื่อนไขก็จะสร้างความเสียหายให้กับวงจรปลายทางได้การออกแบบวงจรไฟฟ้าเนี่ยนะครับเขาจะยึดเรื่องของความปลอดภัยเป็นหลักนะครับทุกอย่างจะถูกออกแบบมาภายใต้มาตรฐาน ISO หรือมาตรฐานความปลอดภัยระดับสูงเลยเพราะมันเป็น High Volt นะครับ High Volt นะครับเป็นเครื่องมือที่อยู่ในออฟฟิศนะครับเวลาที่มันช็อตนะครับจะต้องช็อตแต่สร้างความเสียหายน้อยเวลาช็อตจะต้องไม่เกิดประกายไฟเวลาช็อตจะต้องตัดเซฟตี้เลยหรือปล่อยให้ไม่มีโอกาสได้ช็อตเลยนะครับประมาณนั้นนี่ก็คือลักษณะการทำงานเขานะที่เป็นหัวใจตัวนี้เปิดตัวนี้จะเปิดนะครับแล้วตัวนี้ก็จะปิดพร้อมกันนะผมสมมติว่าเวลาเปิดการทำงานมันจะเปิดพร้อมกันเวลาปิดก็ปิดพร้อมกันแต่ว่ามันอยู่คนละความถี่ไงครับอันนี้จะเปิดที่ 20,000 ครั้งต่อวิตัวนี้จะเปิดที่50เฮิรตซ์นะครับจะวิ่งเข้ามาปั๊บ 20,000 แต่อันนี้จะเปิดที่50ครั้งนะครับมันก็จะทำให้สัญญาณเนี่ยนะครับยังคงระดับที่50เฮิรตซ์สลับกันบ้างฝั่งนี้นะครับเป็นไฟแบต25โวลต์ฝั่งนี้ก็จะสวิตช์สัญญาณให้ที่50เฮิรตซ์นะครับส่วนฝั่งนี้ก็ลงกาวที่20กิโลเฮิรตซ์นะครับเขาจะสลับกันตัวนี้50เฮิรตซ์ตัวนี้20กิโลเฮิรตซ์ลงกาว50เฮิรตซ์ปื๊ดเหนี่ยวนำฟืดเกิดสนามพลังฟืดตัวนี้ก็ลงกาวเกิดการสับจังหวะที่20กิโลเฮิรตซ์จะสลับกันนะครับบางวงจรอาจจะแตกต่างกันนะครับแต่หลักการก็คือมันจะได้ด้วย2ทิศทางเหมือนมอเตอร์ที่สามารถกลับด้านได้ตรงนี้ออนตรงนี้ออนนะครับตรงนี้ออนตรงนี้ออนตรงนี้ออฟตรงนี้ก็ต้องออฟนะครับแล้วก็ปล่อยโอกาสให้ตรงนี้ได้ออนบ้างตรงนี้ออนตรงนี้ก็ออนนะครับแต่ว่าชุดหลักเนี่ยนะครับเขาจะทำงานสลับกันถ้าตรงนี้ออนตรงนี้ก็ต้องออฟ
เพราะถ้าเกิดการผลักไฟเข้าพร้อมกันเกิดอะไรขึ้น ไฟเจอไฟนะครับมันจะเป็นยังไงจินตนาการแทบไม่ถูกนะครับก็เกิดการไม่ทำงานไงนะครับไฟมันจะต้องมีความต่างศักย์เสมอมันถึงจะไหลเนอะไหมถ้าตรงนี้ไฟตรงนี้ก็ไฟมันก็เจอกันมันจะไปเจอยังไงไม่รู้นะครับตรงนี้ออนตรงนี้ก็ต้องออฟถ้าตรงนี้ออนตรงนี้ก็ต้องออฟนะครับเขาจะทำงานสลับกันนะครับประมาณนั้นนะตัวนี้ผมก็ได้ทำการเคลียร์นะครับพวกตัวต้านทานเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวผมวัดสัญญาณดูอีกรอบนะก็จะได้มีความรู้เกี่ยวกับออสซิโลสโคปไปด้วยนะครับวัดสัญญาณนะครับการไดเนี่ยทุกช่องเนี่ยจะต้องมีถ้าวัดสัญญาณแล้วทุกช่องมีนะครับก็ถือว่าใส่มอสเฟตได้คราวนี้มาถึงเรื่องมอสเฟตบ้างนะครับมอสเฟตผมได้ล็อตใหม่มานะครับเป็นแบบชิปเยอะเดี๋ยวจะให้ดูระหว่างชิปน้อยกับชิปเยอะนะครับมันจะมีความแตกต่างกันอยู่นะครับในเรื่องของผลิตภัณฑ์นะอันนี้เป็นชิปน้อยนะครับผมได้มาล็อตแรกนะครับผมช่างใจดูผมแกะดูนะครับปรากฏว่าชิปมันน้อยนะครับสังเกตผิวเขานะครับจะมีความวาวความวาวอยู่นะครับเดี๋ยวมาดูตัวใหม่บ้างตัวนี้ชิปเยอะครับคราวนี้เรามาพูดกันถึงเรื่อง MOSFET ที่เราจะใส่เข้าไปนะครับก็ถือว่าแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันไปนะครับเพื่อพัฒนาฝึกฝนนะครับล็อตนี้ผมได้มานะครับจากแพทเว็บจีนนะครับเว็บจีนนะพอดีเขาบอกว่าเป็นชิปเยอะผมซื้อมาก็ผมทุบดูแล้วชิปเยอะจริงนะครับชิปเยอะมากนะครับคราวนี้จะให้ดูนะครับความแตกต่างระหว่างชิปน้อยกับชิปเยอะให้ดูนะครับตัวนี้คือชิปเยอะนะครับตัวนี้คือชิปน้อยสังเกตผิวนะผิวจะไม่ค่อยวาวนะครับเนี่ยเห็นไหมสีก็จะแตกต่างกันนะครับสีแตกต่างกันอยู่เลยแล้วนะครับเนี่ยพอดีถ้ามองผ่านกล้องมันจะไม่ได้เห็นความแตกต่างกัน 100% สังเกตดูโลโก้นะครับโลโก้แตกต่างกันนะ IOR IRF ตำแหน่งก็ผิดนะครับตำแหน่งที่อยู่ก็ผิดกันนะครับตัวนี้คือชิปน้อยนะครับตัวนี้เรียกว่าชิปนาโนตัวนี้เรียกว่าเมกะชิปนะเมกะชิปอันนี้นาโนนะครับเนี่ยดูสีนะครับดูสีแตกต่างกันถ้ามองแบบไม่ย้อนก็จะเป็นแบบนี้อันนี้ออกดำๆเลยตัวนี้จะออกเหมือนตัวนี้จะออกดำๆเลยนะครับตัวนี้จะออกเหมือนจะไม่ดำมากนะครับแต่ก็จะมีเหมือนสีกลมท่าอยู่นะครับตัวอักษรนะครับก็แตกต่างกันเห็นไหมครับไซส์ตัวอักษรตัวนี้จะเล็กนะครับไซส์ตัวอันนี้จะพยายามใหญ่ IRF 3205อันนี้ก็ IRF 3205ดูโลโก้นะดูโลโก้นะครับแตกต่างกันนะรหัสตรงนี้ก็ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่นะครับต้องใช้ประสบการณ์นะครับต้องใช้เขาเรียกว่าอะไรนะครับต้องลองผิดลองถูกมันจะเป็นชุดความรู้ของเราครับคือบางอย่างเนี่ยครับผมบอกไว้ตรงนี้เลยนะผมจะแนะนำเพื่อนๆแบบนี้นะครับเพื่อนๆทุกท่านเลยพยายามถามให้น้อยนะครับพยายามค้นหาคำตอบด้วยตัวเองให้มากฟังแนวคิดให้มากนะครับแล้วก็นำไปแตกยอดการถามคนอื่นนะครับมันจะทำให้เรารู้แค่ผิวเผินนะครับคนอื่นบางทีเขาก็ไม่ได้มีเวลามาบอกเราหรอกนะครับเชื่อไหมว่าผมไม่เคยถามใครเลยนะครับไม่เคยเลยน้อยมากนะครับน้อยที่จะถามส่วนมากก็คือจะถามเรื่องอันที่ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่นะครับจะถามแต่ผมเนี่ยจะไม่ถามเทคนิควิธีการของใครเลยคือเราจะพยายามหาเทคนิคของตัวเราที่แมทกับตัวเราหาเทคนิคที่เหมาะกับเราให้มันตรงไทป์กับเรานะครับสิ่งที่ผมได้พยายามนำเสนอนะครับตั้งแต่ตัวต้านทานปรับค่าได้ขึ้นมานะครับนั่นแหละคือสิ่งที่ผมพยายามที่จะบอกให้เพื่อนๆนะครับเรียนรู้จากสิ่งพื้นฐานก่อนนะครับเราถ่องแท้เรื่องตัวต้านทานหรือยังเราถ่องแท้เรื่องทรานซิสเตอร์หรือยังนะครับถ้าเข้าใจทรานซิสเตอร์ก็เข้าใจ MOSFET นะครับถ้าเข้าใจ MOSFET ก็เข้าใจ IGBT ตัวนี้เป็น MOSFET นะครับแล้วการที่เราจะหา MOSFET ดีๆเนี่ยก็ต้องใช้ประสบการณ์อีกนะครับThe Link ซื้อ MOSFET ชิปเยอะ
IR3205 นะครับเดี๋ยวผมโพสต์ไว้ที่หลังบ้านนะครับใครอยากรู้ลิงก์ก็เดี๋ยวเข้าไปดูพูดว่าหลังบ้านก็น่าจะรู้แล้วนะตัวนี้เป็นชิปเยอะนะครับผมแกะดูแล้วชิปเยอะมากเดี๋ยวตัวนี้ผมจะใส่ให้ลูกค้าไปเลย8ตัวเพราะว่าตัวเก่าเนี่ยผ่านการช็อตมาระเบิดมาแล้วผมใช้ตัวเก่าด้วยนะครับตัวเก่าผมก็ถอดออกเลยนะครับผมพยายามจะใส่ชิปใหม่รีเซ็ตให้เลยนะครับผมได้มาแล้วแบบชิปเยอะเลยนะครับตัวนี้นะตัวเก่าทำไมถึงต้องถอดออกนะครับคือจริงๆเวลาซ่อมงานเนี่ยมันจะมีรายละเอียดปลีกย่อยเยอะมากที่เราจะต้องตัดสินใจนะไม่ใช่ว่าเราจะผลักดันงานออกอย่างเดียวนะครับเราจะต้องคำนึงถึงความทนทานช่วงแรกเนี่ยนะครับจะเห็นว่าเวลาทำอะไรเนี่ยนะครับผมว่าทุกคนเนี่ยตะกุกตะกากหมดแหละนะครับงานจะออกช้าอะไรหาไม่ค่อยได้บางครั้งก็อัดคลิปด้วยอัดคลิปบางทีเจาะลึกนะครับเจาะลึกเลยพยายามเจาะลึกให้นะครับงานระยะไกลเนี่ยจะไม่ค่อยรับมากนะครับผมจะรับเพื่อมาเติมความรู้เฉยๆนะครับมาเติมสีสันถ้างานตัวหนึ่งออกเสร็จหมดแล้วผมถึงจะรับโอกาสรับงานข้างนอกเข้ามาเราจะโฟกัสงานเฉพาะโลเคชันที่ร้านก่อนนะครับซ่อมคอมอัปเกรดเครื่องเปิดไม่ติดระบบเน็ตเวิร์กมีปัญหาติดไวรัสอะไรแบบนี้นะครับต้องแก้ปัญหางานให้ลูกค้าแถวนี้ก่อนส่วนลูกค้าที่อยู่ระยะไกลเนี่ยนะครับผมจะรู้ศักยภาพผมก็เลยไม่ได้รับเยอะนะครับตัวนี้จะสังเกตว่าอยู่ต่างจังหวัดนะครับแต่ว่ามันมีอาการเสียที่เยอะคือมันหม้อแปลงเสียหม้อแปลงเนี่ยหายากมากนะครับหมายถึงว่าถ้าผมไปเดินหาตามคลองถมมันจะได้เลยแต่ค่ารถไปคลองถมอีกก็หลายบาทนะครับเพราะฉะนั้นหนทางเดียวคือผมก็ต้องรอซื้อทางออนไลน์เท่านั้นนะครับการซื้อออนไลน์เนี่ยนะครับจะทำให้เราไม่ต้องเดินทางการเดินทางเนี่ยนะครับจะสิ้นเปลืองงบประมาณอย่างมากแล้วก็ทำให้รถติดนะครับแต่การเดินทางแบบmany to oneเนี่ยอย่างเช่นการเดินทางถ้าเราไปฝากบริษัทขนส่งให้ลูกค้าเนี่ยนะครับการเดินทางมันจะไม่ทำให้รถติดนะครับก็รถ1คันนะครับขนของได้เป็นกระตักจ่ายของให้ลูกค้าแบบนั้นโอเคผมก็เลยถึงต้องสนับสนุนการลงของขายทางออนไลน์นะครับจะทำให้1นะครับแก้ปัญหารถติดได้นะครับลดโลกร้อนได้เพิ่มความสะดวกให้กับช่างได้นะครับประมาณนี้ตัวนี้ผมซื้อจากแพลตฟอร์มออนไลน์นะครับชิปเยอะนะผมโพสลิงก์ซื้อ MOSFET IR3205 ผมโพสต์ไว้หลังบ้านนะครับเดี๋ยวถ้าเจอคลิปนี้ก็กดเข้าหลังบ้านไปดูได้เลยนะครับแต่ว่าผมก็จะบอกนะครับเนี่ยอันนี้ก็คือเป็นเทคนิคที่ผมบอกเลยก็คือเนี่ยมันจะแตกต่างกันนะตัวนี้จะเงาแบบด้านๆตัวนี้จะเงาแบบวาวสีดำเมี่ยมเลยตัวนี้จะเป็นสีดำกลมท่าตัวแท้ก็เหมือนกันนะครับตัวแท้ก็จะเป็นสีดำกลมท่านะครับสีจะไม่ได้ออกดำ 100% นะครับจะเป็นสีดำกลมท่าตัวนี้จะดำเงาเลยนะครับตัวนี้ชิปนาโนนะครับตัวนี้ชิปใหญ่นะครับประมาณนั้นเดี๋ยวผมไปใส่ให้ลูกค้านะครับเดี๋ยวไปเจอกันที่เปิดทดสอบดูเลยนะครับผมขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามนะคะขอบคุณค่ะ